กลุ่มฮูตีนั้นโจมตีเรือสินค้าและทำให้มีผู้เสียชีวิตนะครับโฆษกกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐอเมริกาออกแถลงการณ์แล้วก็ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวจะเดินหน้าในการลงโทษกลุ่มฮูตีและมีการเรียกร้องให้รัฐบาลทั่วโลกดำเนินการแบบเดียวกันด้วยจากเรื่องราวของฝั่งรัสเซียยูเครนนะครับคุณผู้ชมครับไปดูเรื่องราวที่เกิดขึ้นในตะวันออกกลางกันบ้างนะครับล่าสุดนั้นมีการรายงานนะครับว่าฝั่งของกลุ่มฮูตีนั้นได้โจมตีเรือสินค้าลำหนึ่งนะครับแล้วก็ทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย2 รายบาดเจ็บอีก6 คนแล้วก็ถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับที่กลุ่มฮูตีนั้นโจมตีเรือสินค้าแล้วทำให้มีผู้เสียชีวิตนะครับโฆษกฮูตีนั้นแถลงว่าเรือสินค้าที่ชื่อว่า True Confidence นะครับติดธงบาเบโดสถูกโจมตีขณะแล่นผ่านอ่าวเอเดนหลังจากลูกเรือนั้นไม่สนใจคำเตือนจากกองกำลังทางเรือของฮูตีเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นครับเวลาประมาณ 16:30 น.ของเมื่อวานนี้ตามเวลาประเทศไทยนะครับห่างออกไปทางตะวันตกเฉียงใต้ของเมืองเอเดนประเทศเยเมนประมาณ93 กิโลเมตรสำนักงานปฏิบัติการการค้าทางทะเลของอังกฤษระบุว่ากลุ่มที่เรียกตนเองว่ากองทัพเรือเยเมนวิทยุแจ้งให้เรือ True Confidence เปลี่ยนเส้นทางก่อนตามมาด้วยเสียงดังสนั่นหวั่นไหวและกลุ่มควันพวยพุ่งเรือถูกโจมตีและได้รับความเสียหายก่อนที่เรือจากพันธมิตรที่นำโดยสหรัฐได้เข้าไปให้การช่วยเหลือลูกเรือนั้นต้องสละเรือและลอยเคว้งคว้างอยู่นะครับแล้วก็ยังมีเกิดไฟไหม้บนเรือลำดังกล่าวด้วยกลุ่มฮูตีบอกว่าเรือ True Confidence นั้นเป็นเรือของสหรัฐอเมริกานะครับแต่โฆษกผู้จัดการเรือบอกว่าเรือลำนี้ไม่มีความเกี่ยวข้องใดๆกับสหรัฐผู้เป็นเจ้าของเรือคือบริษัท True Confidence Shipping SA จดทะเบียนในไลบีเรียและดำเนินงานโดยบริษัท Ders January Maritime นะครับในประเทศกรีซแต่ผู้สื่อข่าวของสำนักข่าว AP รายงานว่าเรือลำเดียวกันนั้นเคยเป็นของบริษัทแห่งหนึ่งในสหรัฐอเมริกามาก่อนสำหรับเรือ True Confidence บรรทุกผลิตภัณฑ์เหล็กกล้าแล้วก็รถบรรทุกนะครับเดินทางจากเมืองท่าเหยียนหยุนกังของประเทศจีนมุ่งหน้าเมืองเจสดาซาอุดีอาระเบียสำหรับลูกเรือ20 คนนั้นก็เป็นชาวอินเดีย1 คนเวียดนาม4 คนฟิลิปปินส์15 คนกาดติดอาวุธอีก3 คนนะครับซึ่งเป็นชาวศรีลังกา2 คนแล้วก็เป็นเนปาลอีก1 คนอีกด้านหนึ่งนั้นกองทัพเรืออินเดียก็แจ้งว่าเรือพิฆาต INS โกกาตานะครับได้เข้าให้การช่วยเหลือดับไฟบนเรือคอนเทนเนอร์ที่ชื่อว่า MSC Sky 2ของบริษัทในสวิตเซอร์แลนด์หลังถูกโจมตีด้วยขีปนาวุธหรือว่าโดรนขณะแล่นอยู่ห่างจากเมืองท่าเอเดนประเทศเยเมนราว136 กิโลเมตรเมื่อวันที่4 มีนาคมที่ผ่านมาการโจมตีทำให้เกิดเพลิงไหม้เล็กน้อยแต่ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บเรือลำนี้มีลูกเรือ23 คนเป็นชาวอินเดีย13 คนด้วยกันครับขณะที่สหรัฐอเมริกานะคะโดยโฆษกกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐอเมริกาอย่างแมทธิว มิลเลอร์ออกแถลงการณ์แล้วก็ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวถึงประเด็นเรื่องนี้ทันทีแล้วก็บอกว่าจะเดินหน้าในการลงโทษกลุ่มฮูตีและมีการเรียกร้องให้รัฐบาลทั่วโลกดำเนินการแบบเดียวกันด้วยทางนั้นของแมทธิว มิลเลอร์บอกว่าการโจมตีของฮูตีวันนี้ไม่ใช่แค่การก่อความปั่นป่วนเรื่องของการค้าระหว่างประเทศไม่ใช่แค่การสร้างความวุ่นวายแก่เสรีภาพในการล่องเรือในน่านน้ำระหว่างประเทศแต่มันเป็นเรื่องที่น่าเศร้าที่จะต้องมีพลเรือนหรือว่าทางด้านของคนที่แล่นเรือเสียชีวิตจากการโดนโจมตีของกลุ่มฮูตีแล้วก็ล่าสุดนี้ผู้สื่อข่าวก็ถามเขาเพิ่มเติมว่านี่มันคือการแสดงถึงความล้มเหลวของสหรัฐอเมริกากับสหราชอาณาจักรในการปกป้องหรือว่าในการตอบโต้จากกลุ่มฮูตีใช่หรือไม่แมทธิว มิลเลอร์ตอบแบบนี้นะคะบอกว่าสิ่งที่ผ่านมาสหรัฐอเมริกาชัดเจนมาตลอดว่ามันคือกระบวนการในการปกป้องอย่างยาวนานในการปกป้องการโจมตีของกลุ่มฮูตีแล้ววันนี้มันเป็นการแสดงจุดยืนอย่างชัดเจนว่าการโจมตีทางกลุ่มฮูตีนั้นเป็นสิ่งที่ไร้ความรับผิดชอบจำเป็นที่ต้องให้ทุกประเทศทั่วโลกนั้นลุกขึ้นมาในการปกป้องเช่นเดียวกันค่ะครับในขณะที่เรื่องราวที่กำลังเกิดขึ้นนั้นคุณผู้ชมครับอีกเรื่องหนึ่งก็คือความเรียกว่าความอดอยากนะครับในกาซานะครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่การปิดกั้นการส่งการช่วยเหลือจากทางด้านอิสราเอลนะครับไม่ให้ทางด้านหน่วยงานช่วยเหลือต่างๆนั้นขนส่งอาหารต่างๆเข้าไปยังฉนวนกาซาล่าสุดนั้นมีการรายงานข่าวนะครับคุณผู้ชมครับว่าชาวปาเลสไตน์นั้นมีอดแล้วก็เสียชีวิตกันไปแล้วถึง20 รายด้วยกันนะครับมามูดซาลาบีผู้จัดการอาวุโสโครงการความช่วยเหลือทางการแพทย์เพื่อชาวปาเลสไตน์บอกกับผู้สื่อข่าวนะครับว่าความช่วยเหลืออาหารที่หย่อนลงมาทางอากาศนั้นมีน้อยมากและหลายครั้งนำมารับประทานไม่ได้ทันทีอาหารบางอย่างต้องนำมาเข้าไมโครเวฟแต่ในฉนวนกาซามันไม่มีไฟฟ้าใช้ตลาดในค่ายผู้ลี้ภัยจาบาเลียที่เคยคึกคักตอนนี้ไม่มีแผงขายของแล้วเพราะไม่มีอาหารจะขายมีแต่ถั่วแล้วก็เครื่องเทศราคาแพงมากชลาบีบอกด้วยว่าทุกคนที่เขารู้จักน้ำหนักลดกันไป15 ถึง 20 กิโลกรัมบางคนดื่มแค่กาแฟและก็เก็บอาหารเอาไว้ให้ลูกได้ทาน
ด้านโฆษกกระทรวงสาธารณสุขในกาซาภายใต้การดำเนินงานของฮามาสก็บอกว่าเยาวชน 15 ปีเสียชีวิตที่โรงพยาบาลอันชีฟาและชาย 72 ปีเสียชีวิตที่โรงพยาบาลอีกแห่งในกาซาทำให้ยอดผู้เสียชีวิตจากความอดอยากและก็ขาดน้ำเพิ่มเป็น 20 รายโฆษกย้ำว่านี่คือยอดอย่างเป็นทางการแต่เชื่อว่ามีอีกหลายรายที่กำลังตายแบบเงียบๆเพราะความอดอยากโดยที่ไม่ได้เข้าถึงโรงพยาบาลโครงการอาหารโลกแห่งสหประชาชาติหรือว่า WEP ระบุว่าสถานการณ์ความหิวโหยทางเหนือของฉนวนกาซาเข้าขั้นหายนะเด็กกำลังล้มตายจากโรคภัยที่เกี่ยวข้องกับความอดอยากและก็ขาดโภชนาการรุนแรงยังมีการระบุด้วยว่าขบวนรถบรรทุก 14 คันเข้าไปในกาซาเมื่อกลางดึกของวันอังคารที่ผ่านมาแต่ทหารอิสราเอลนั้นไม่อนุญาตนะครับต่อมาถูกฝูงชนปาเลสไตน์ที่สิ้นหวังบุกชิงอาหารจากขบวนรถบรรทุกไปหมดนะครับเกือบ 200 ตันส่วนที่จอร์แดนและสหรัฐหรือว่าจากประเทศอื่นหย่อนอาหารทางอากาศลงไปในกาซาก็มีการระบุว่าวิธีการนี้ควรเป็นทางเลือกสุดท้ายเพราะจะไม่สามารถช่วยหลีกเลี่ยงความอดอยากได้จำเป็นที่จะต้องระดมปฏิบัติการบรรเทาทุกข์ครั้งใหญ่และเปิดจุดทางเข้ามากกว่านี้การหยุดยิงในกาซาจึงจำเป็นอย่างเร่งด่วนเพื่อเปิดทางให้สะดวกกับการเคลื่อนย้ายอาหารและสิ่งของจำเป็นเข้าไปให้ทั่วพื้นที่ขณะที่การเจรจาทำข้อตกลงหยุดยิงที่กรุงไคโรประเทศอียิปต์นั้นเนี่ยครับไม่ว่าสหรัฐกาตาร์และอียิปต์ช่วยไกลเกลี่ยก็บรรลุให้ได้ก่อนเข้าสู่เดือนรอมฎอนอีกไม่กี่วันข้างหน้าหากเจอทางตันนั้นเนี่ยครับก็เรื่องนี้เนี่ยก็จะกลายเป็นปัญหาต่อบรรดาชาวมุสลิมที่อยู่ในปาเลสไตน์ด้วยครับเมื่อวานนี้นะคะมีการประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนออสเตรเลียในสมัยพิเศษนะคะแล้วก็บางช่วงบางตอนเนี่ยที่มีการพูดคุยหารือกันระหว่างผู้นำของมาเลเซียนะคะรวมไปถึงทางด้านของผู้นำของออสเตรเลียประเด็นสำคัญก็คือว่าความสัมพันธ์ระหว่างมาเลเซียกับจีนแม้ว่าก่อนหน้านี้สหรัฐอเมริกาเนี่ยจะออกมากดดันทั้งเรื่องของการเลือกข้างหรือแม้เรื่องของการยุทธศาสตร์ต่างๆของตะวันตกที่อาจจะมุ่งประเด็นไปถึงเรื่องของทางการจีนแต่ว่าผู้นำของมาเลเซียอย่างอันวาอิบราฮิมเนี่ยประกาศชัดเจนบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้ยอมรับว่าถูกทางสหรัฐอเมริกาเนี่ยแล้วก็พันธมิตรในภูมิภาคกดดันให้เลือกข้างอยู่ตลอดเวลาแต่ว่าสิ่งสำคัญคือวันนี้มาเลเซียยอมรับเลยว่าจีนเนี่ยถือว่าเป็นผู้ลงทุนรายใหญ่แล้วก็ย้ำว่าชาวมาเลเซียและก็มาเลเซียเองเนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไรกับทางการจีนมาเลเซียเป็นประเทศอิสระที่สามารถยืนยันเรื่องของความเป็นอิสระและไม่ต้องการถูกชี้นำโดยขั้วอำนาจใดๆแม้ว่าวันนี้มาเลเซียเองก็ยังเป็นพันธมิตรกับสหรัฐอเมริกายุโรปแล้วก็ออสเตรเลียแต่ว่าพวกเขาก็ไม่ควรคาดหวังให้มาเลเซียนั้นต้องปลีกตัวจากการเป็นมิตรภาพกับทางการจีนซึ่งเป็นเพื่อนบ้านที่สำคัญขณะเดียวกันยังพูดถึงประเด็นเรื่องว่าถ้าเกิดว่าไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกาหรือว่าจะเป็นฝั่งยุโรปเนี่ยมีปัญหากับจีนก็ไม่ควรเอาปัญหาเหล่านี้มาให้กับทางด้านของมาเลเซียด้วยค่ะคุณผู้ชมครับไปดูความเคลื่อนไหวเรื่องของการทำ primary vote นะครับในสหรัฐอเมริกากันบ้างนะครับโดยเฉพาะในช่วงวันอังคารที่ผ่านมานั้นเนี่ยเขามีกิจกรรมที่เรียกกันว่า Super Tuesday นะครับคือมีการทำ primary vote เนี่ยจัดการเลือกตั้งขั้นต้นพร้อมกัน15รัฐนะฮะคุณผู้ชม15รัฐที่ว่านั้นเนี่ยครับก็คือจะทำทั้งในส่วนของพรรครีพับลิกันแล้วก็พรรคเดโมแครตนะนั่นก็คือเป็นการแข่งขันกันนะครับอดีตประธานาธิบดีสหรัฐเนี่ยนายโดนัลด์ทรัมป์นั้นกวาดชัยชนะในการเลือกตั้งขั้นต้นที่จัดขึ้นพร้อมกันใน15รัฐได้แก่รัฐอลาบามา阿拉สกาอาคันซอแคลิฟอร์เนียโคโลราโดเมนแมสซาชูเซตส์มินนิโซตานอร์ทแคโรไลนานะครับโอกลาโฮมานะครับเทนเนสซีเท็กซัสยูทาห์เวอร์มอนต์และก็เวอร์จิเนียก่อนการเลือกตั้งทั่วไปในเดือนพฤศจิกายนนะครับแม้ทั้งสองคนยังจะมีคะแนนนิยมต่ำเขาบอกว่าโดนัลด์ทรัมป์นั้นเนี่ยขั้นต้นเนี่ยนะครับการเลือกตั้งขั้นต้นของพรรครีพับลิกันเนี่ย15รัฐเนี่ยชนะมา12รัฐนิกกี้เฮลี่เนี่ยชนะไป3รัฐนะครับในขณะที่โดนัลด์ทรัมป์เนี่ยก็ทราบภายหลังการมีผลเลือกตั้งขึ้นมาเนี่ยก็บอกว่าสิ่งที่มุ่งเน้นไปเนี่ยก็คือนโยบายด้านผู้อพยพของโจไบเดนและเรียกเขาว่าเป็นประธานาธิบดีที่เลวร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์ในขณะที่อเมริกานั้นเนี่ยกำลังเต็มไปด้วยอาชญากรรมของผู้อพยพนะครับดังนั้นเนี่ยเขาก็มองว่าตัวการที่ตัวเขาเนี่ยนะครับจะขึ้นมาเป็นผู้นำสหรัฐอเมริกาอีกครั้งหนึ่งนั้นเนี่ยครับก็คือจะทำให้ความสับสนวุ่นวายที่มันเกิดขึ้นนั้นหายไปนะครับปรากฏว่าเมื่อผลของการเลือกตั้งนะครับที่เรียกกันว่าซูเปอร์ทิวส์เดย์นั้นออกมาเนี่ยนิกกี้เฮลี่นะครับซึ่งเป็นคู่แข่งคนเดียวของโดนัลด์ทรัมป์ตอนนี้ประกาศตอนนี้เนี่ยถอนตัวแล้วนะฮะถอนตัวในการชิงตำแหน่งตัวแทนพรรครีพับลิกันลงไปเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐแล้วนะครับคุณผู้ชมครับก็เท่ากับว่าตอนนี้เนี่ยสหรัฐอเมริกานั้นจะมีผู้ชิงตำแหน่งประธานาธิบดีเพียงแค่2คนแล้วก็คือโดนัลด์ทรัมป์กับโจไบเดนโจไบเดนก็จะเป็นตัวแทนพรรคเดโมแครตนะโดนัลด์ทรัมป์นั้นจะเป็นตัวแทนของพรรครีพับลิกันเท่ากับเป็นการรีแมตช์การเลือกตั้งเมื่อ4 ปีที่ผ่านมาแย่งชิงกันอีกครั้งแล้วกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะในขณะที่ทางด้านฝั่งของโจไบเดนนั้นวัย81 ปีโดนัลด์ทรัมป์75 ปีคุณผู้ชม
ซึ่งถ้าเกิดไปดูผลสำรวจที่เราเคยนำเสนอไปเนี่ยจะเห็นว่าชาวอเมริกันเองหลายคนก็กังวลเนี่ยเรื่องของอายุเรื่องของสุขภาพของทั้งคู่แล้วก็ปัญหาที่มันกำลังจะเกิดขึ้นทั่วโลกก็คือความขัดแย้งเรื่องของเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาด้วยนะคะก็ต้องมารอลุ้นดูแหละว่าเดือนพฤศจิกายนนี้ใครจะได้เป็นผู้นำของสหรัฐอเมริกาพาคุณผู้ชมไปที่บราซิลกันหน่อยนะคะเรื่องของไข้เลือดออกเริ่มกลับมาระบาดหนักอีกครั้งหนึ่งซึ่งทางการนครซาเปาโลนะคะเมืองเศรษฐกิจที่ใหญ่ที่สุดของบราซิลก็เลยต้องมีการประกาศภาวะฉุกเฉินจากเชื้อไวรัสแดงกีซึ่งต้องบอกว่าเชื้อตัวนี้เนี่ยยุงเป็นพาหะแล้วก็ก่อให้เกิดโรคไข้เลือดออกและกำลังระบาดอย่างหนักทำให้มีผู้ที่เสียชีวิตอย่างน้อย31ศพด้วยกันคือจากการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินตอนนี้เพราะเขามีความกังวลใจไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการประเมินข้อมูลที่มีการติดตามเชื้อไวรัสแดงกีแล้วก็พบว่ามีผู้ที่ติดเชื้อไวรัสเนี่ยประมาณ311รายต่อประชากร 100,000 คนจากการยืนยันขององค์การอนามัยโลกและไม่ได้มีแค่นครซาเปาโลนะคะยังมีที่นครริโอเดจาเนโรมีซานตามีกาตารินาด้วยที่มีการประกาศภาวะฉุกเฉินรวมไปถึงเรื่องของประเด็นเรื่องของไข้เลือดออกวันนี้หลายพื้นที่หลายประเทศต้องเฝ้าระวังด้วยค่ะครับมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ